มีแค่เราสองคนลงไปมุ่งปลาเนี่ยตกเลยไปดึงเจ้าบริสุทธิ์ไหนเดินไปได้บ่พี่น้องเอ้ยร้ายแห้งเลยขนาดว่าช่วงเพิ่งจะ5 โมงเย็นนะนี่กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านสู่กูสุกคนได้พี่น้องเด้อสบายดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะพี่น้องเนาะตอนนี้บางจุนกะอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS คือสถานีสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือสถานีเคหะเด้อพี่น้องเด้อซึ่งมื้อนี้บางจุนกะได้มากับน้องตะวันนะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้กะสิพากันไปเที่ยวสถานที่ตากอากาศบางปูเนาะพี่น้องเนาะไปชมนกนางนวลเนาะบ่ฮู้ว่าช่วงนี้นกนางนวลหลายหรือบ่นะพี่น้องเพราะว่าบางจุนกะบ่ได้มาโดนแล้วเนาะมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็คือมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งเนาะถ้าว่าน่าจะหลายอยู่เนาะพี่น้องนกเนาะเพราะว่าจังได้ก็ต้องมีแหละบ่มีน้อยก็มีหลายอยู่เนาะ อันนี้คือบางจุนนั่งรถBTS มาเนาะพี่น้องเนาะก็คือ BTS สายสุขุมวิทเนาะพี่น้องมาลงอยู่ที่สถานีเคหะเนาะหลังจากนั้นก็จะต่อรถ2 แถวไปประมาณ11-12 นาทีนี่แหละเพราะว่าจากนี้ไปกับประมาณน่าจะประมาณ 7-8 กิโลนี่แหละเนาะแต่ว่ารถบดติดแถวนี่พี่น้องหอดไว้อยู่เนาะนั่งรถ2 แถวไปประมาณ11-12 นาทีเด้อพี่น้องเด้อบางจุนก็ได้เดินทางมาจากนู่นแหละสถานีหมอชิดเนาะราคาสีสื่อมาทีเดียวก็คือ62 บาทเด้อพี่น้อง BTS สายนี้เนาะราคาก็น่าจะสูงสุดแล้วล่ะ62 บาทน้องตะวันลงไปซื้อกินกับข้าวกับเขาก่อนแหละพี่น้องคือรถ2 แถวกันน่าจะเป็นรถ36เนาะไปนี่เดินพี่น้องเลยเรามุ่งหน้าไปฝั่งนี้เลยเนาะกับประมาณ 7-8 กิโลเนาะเดี๋ยวมารอกันพี่น้องก็คือเป็นปีครั้งแรกของปี 2567 เนาะที่จะได้ไปชมนกเนาะนี่แหละพี่น้องอันนี้น่าจะไปเนาะ36ลงจาก BTS เนาะก็คือมันจะมีรถไปส่งอยู่ปะพี่น้องเดี๋ยวบางจุนตัดภาพขึ้นรถไปเลยเนาะเพราะว่าในรถนี่คือเต็มเลยเนาะอาจจะถ่ายคลิปบ่ได้ดอกนี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บางจุนกะเข้ามาถึงสถานที่ตากอากาศบางปูแล้วเนาะนี่คือ3 ล้อเพิ่นมาส่งเนาะเพิ่นมาส่งก็คือ20 บาทเนาะพี่น้องใช่2 แถวเอาผิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาส่งเนาะเพราะว่ามันแดดนะพี่น้องก็เลยแบบให้เพิ่นเข้ามาส่งข้างในเลยเนาะคนละ20 บาทกับสาวตะวันคนละ20 บาทมีคนในรถ4 คนนะพี่น้องสบายดีพี่น้องนี่เนาะวันนี้คือรถพานักท่องเที่ยวมาเลยพี่น้องนี่เนาะตอนแรกเข้าคิดว่าสิบมีต่างชาติมานะที่ไหนได้เพื่อนพามาเป็นทัวร์เลยพี่น้องเลยนี่เห็นปะ
ตรงทางเขากับซิมีแบบ แต่ว่าบางจุดยังบ่ทันได้ไปเดินดอกพี่น้องเพราะว่ามันยังแดดเนาะประมาณ 18 นาฬิกาคอยไปเดินข้างในเนาะเดี๋ยวหาซื้อกินแถวนี้ก่อนคอยเข้าไปข้างในนู่นเนาะข้างในคือหลายแล้วเนาะคนมากันเต็มเลยนู่น ขนาดตอนนี้เป็นเวลา4 โมงแล้ว อันนี้คือ 16 นาฬิกานะเข้ามา เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้นกหลายบ่พี่น้องนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าทานผู้ชมที่แบบอยากเข้าไปเลยก็ได้เนาะแต่ว่าบางตุนจะรอไปช่วงประมาณ5 โมงเย็นเนาะตอนนี้เพิ่งจะ 16 นาฬิกาเนาะมันยังแดดพี่น้องเอ้ยแต่ว่านกก็มาหลายนะเขาเห็นคนก็มาหลายแล้วเนาะไปเดี๋ยวหายังกินก่อนพี่น้องท่านได้กินข้าวเที่ยงมาร้านค้าเพิ่นเริ่มหลายแล้วเนาะตอนนั้นบางจุนมาแถวนี้ยังบ่ทันมีร้านค้ามาถึงนี้เลยเนาะอันนี้คือรถทัวร์นักท่องเที่ยวเพิ่นพานักท่องเที่ยวมาจากประเทศจีนเนาะพี่น้องเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยบ่ได้มาปีหนึ่งเอาจริงๆนะพี่น้องบางจุนบ่ได้มาปีหนึ่งคือเปลี่ยนแปลงไปหลายมากเลยคือเพิ่นเฮ็ดห้านค้าหลายขึ้นกว่าเก่าเนาะฝั่งนู้นเนาะมีร้านค้าร้านขายเยอะขึ้นกว่าเดิมนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเพราะว่าจุดนี้ก็คือเป็นไฮไลท์ของการมาเที่ยวเลยนะพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการเนาะผู้ใดมาแถวเคหะก็ต้องมาเที่ยวสถานที่ตากอากาศบางปูหรือว่ามาเมืองโบราณเนาะออกจากเมืองโบราณกับมาชมนกนี่ทะเลใกล้กรุงได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสะพานสุขตาเนาะท่านผู้ชมที่บ่อยากเดินเข้ามาจากถนนก็สามารถเมาหรือว่าเว้ากับ2 แถวเข้ามาได้เนาะ20 บาทเองพี่น้องถือว่าก็ดีเนาะคุ้มอยู่ไปเดี๋ยวรอไปข้างในเด้อพี่น้องเด้อบางคำจนกะขออนุญาตหากินเขาเที่ยงก่อนอันนี้ข้าวโพด20 บาทไว้กับยังโลทั้งก๋วยเตี๋ยวกันไว้เนาะเดี๋ยวมันปิด ครับผมเจ้าเอายังอ๋อไปหานั่งอยู่ใช่ปะนี่พี่น้องข้าวโพดถ้วย20 บาทเนาะ หากินเขาบ่มีห่านกินเขาพี่น้องเลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้มีแต่แบบเพิ่นขายเป็นของแบบกินเล่นๆเนาะเอาจับเบิ่งมันเป็นจังได๋คลิปนี้คือสิยาวขนาดเลย น้ำจิ้มได้ข้าวโพดอบเนยส่วนน้องตะวันได้มันทอดกับกล้วยทอดนะพี่น้องนี่ร้านอาหารตามสั่งร้านเด็ดร้านเดิมเขาเคยกินเด็ดตอนจะจำได้บ้าง ก็ เขาเคยกินข้าวผัดกินนะพี่น้อง ปีที่แล้วเนาะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องห้องน้ำปกติ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นของร้านส่วนมากจะเป็นอาหารตามสั่ง ไปนั่นคือมากันนั่งเลยหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นหมออบเนาะ บ่ไปทางเราไหมล่ะ เดี๋ยวจุดเมนู อ๋อโอ้เมนูเยอะเลยวะ บุฟเฟ่ต์ก็ได้จ้ะคนมีเรา โดดเลยเนาะ เมนูมี2 ด้านดู2 ด้าน ครับผม โอ้โห นี่เนาะเมนูร้านเพิ่นพี่น้อง เต็มเลย เพียบเลย80 บาท เริ่มต้น 80 บาทเนาะเอ้ย เริ่มต้น 50 บาทเนาะพี่น้อง 10 บาทขนม มี2 หน้าเลยเนาะ เอายังเข้าส้มตำเนาะ เขาอยากส้มตำบ่ นี่กล้องแสบต้มแซ่กระดูก ก่อนเอารถแต่ยังจัดเลย นี่เอาเมนูเข้ากลับมาแล้ว อันนี้ตำป่าสาวตะวันร้านก็อยู่หมองนี้เลยเดี๋ยวพี่น้อง
อันนี้เป็นคณะหมูกรอบนะพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเนาะ ข้าวเที่ยงตอนเวลา4 โมงเย็นนะคะทุกคนแซ่บบ่เอาก่อน PFC แน่ เบิ้งซิมตำปลาห้องโปรดได้เนี่ยพี่น้องเลยเป็นครั้งแรกได้สิถ่ายกิน ปกติกินเลยค่ะ ดูซองคอยได้มี PFC แม่นว่าในถ่ายคลิปตอนกินแน่นอนนะ เดี๋ยวคอยได้ถ่ายเนาะเป็นจังได๋แซ่บบ่ อยากเข้มๆจังหน่อย บ่งอเลย แต่ว่าแซ่บเลยประแดกปลาร้าเพิ่นคักว่ะ หอมดีเนาะ อืม จะกินกับหอม เอาเบิ่งเจ้าชิมเบิ่งรสชาติบ้านเฮาเลย หน้าพี่น้องตำปลาเนาะข้าวเหนียวบ่มีเด้อในหานเพิ่นก็เลยเอาเป็นขนมจีนแทน บอกเลยว่ารสเป็นจังได๋ งอเลยเนาะ นวลเลย แซ่บพี่น้อง เนาะร้านเพิ่น รถเนาะมากินกันมันจังสิได้สวย ร้านเพิ่นอยู่โซนห้องน้ำพี่เด้อพี่น้องลงจากรถแล้วก็เดินตรงมาเลยไปเดี๋ยวบางจุนขออนุญาตกินข้าวก็ได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปต่อกันสมนกเนาะเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็กินอาหารเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องร้านข้างหลังนี้เนาะสังเกตเห็นสะพานตรงนี้เนาะอ๋อเป็นสะพานเก่าเนาะนึกว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่อันนี้เป็นสะพานศึกษาธรรมศาสตร์อ๋อเป็นจะได้เดี๋ยวเรามาเดินตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตรงโซนนกนะมันยังหอนเนาะเพราะว่าเพิ่งจะ4:40เนาะ16:40นาทีเดี๋ยวประมาณ5:30เนาะบางจุดสิไปถ่ายตรงนั้นพอดีเลยกำลังพระอาทิตย์กำลังลงอันนี้คือสะพานยังเกาะคอยอ่านเมื่อกี้ โอ้ขากกว่าพี่น้อง ๆครับเนาะสามารถจะมาเจอเฮาบ่เคยเดินเข้ามาได้ เนาะถ้าเดินทะลุฝั่งนั้นเลยได้ก็ดีได้ละ อาจจะทะลุเลย โอ้ขากว่าพี่น้องเอ้ยเย็นเลย แต่ว่าเวลาเดินระวังเนาะสัตว์ป่าข้างบนต้นไม้มันติดหัวเฮามันหลบน้ำแล้วมันสิขึ้นมาข้างบน รอตอนน้ำขึ้น โอ้โหสุดยอดพี่น้องมีแค่เรา2 คน ลงไปมุมปลายเนี่ย น้ำลงหรือน้ำขึ้นจ้ะวะ ย่ำแรงย่ำ บอก โอ้ ปลาอุ้ยปลาอะไรฮะนะ กับป้า ปลายังมันคือขึ้นโขกเห็นบ่ ปลาคอปลาคอ บ้า ปลาคอสิมาอยู่น้ำเข็ม โอ้โห คักกว่า PFC รอขึ้นรอเบิ่งน้ำขึ้นดิ โอ้โหคักเลยพี่น้อง ประสบการณ์ใหม่เลยวันนี้ โอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำจริงๆเลย น่าจะเดินทะลุไปถึงนู่นเลยนะ เอาดางแหมาดักเอาปลาตรงนี้เนาะแต่ความคิดบดีเด้อจ้ะเอาไอ้ยังวะเขาเอิญเอาอู่เนาะพี่น้องมาแขวนตรงนี้ ตัวแมนเอาเปย์ เป เปย์มาแทนเย็นมา เปว่าโอ้ถ้าอยู่ใกล้นามาพักผ่อนอยู่นี้เนาะกลางวันเนาะ โอ้ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้เขานั่งกินข้าวนะเขาเห็นคนเดินผ่านเห็นไหมเลยออกมา เออ โอ้โห พูนอื้อหือ ไปชุดน้อง นกไหลดิ ข้าวหาอยากมากอัปเดตต้องที่ว่าอากาศร้อนเย็นเพิ่นบอกอนกมายามหนาวเนาะตกเลยไปดึงเจ้าบ่ได้กินเลยเดินไปได้บ่ ได้คักเนาะ ตกเลย ระวังเด้อสะพานเพื่อเค็งอะไรเหรอปลาหมอเจ้าอุปจักปลาหมอปลาเค็ง
ตกหาขึ้นบ่ได้เด้อสิบอกให้ มันลงหมดจังเลยเนาะ เฮาสิมาหยังบ่พี่บาติ ถ้ามาเบิ่งงานต้นน้ำลงเด้ มันสุดแล้วนี่ น้ำแห้ง ไปย่างยันมันโยดลงนี่ขึ้นบ่ได้แล้วขี้ตมบ่เพียงแอวหูบ่ บ่ได้ละต้นอีหยังเด้เนาะ มันมาหาปลานี่คือสิได้หลายอยู่เด้อนี่ เพิ่นก็ยังมานั่งอยู่ เนาะเฮ้ยเดี๋ยวห้อยตีนเพิ่นหาปลา โอ้ลงได้เนาะเพราะว่ามันเป็นปลาทะเลเนาะเอาหั่นน่ะเอาแยงมาตันคนละขาง โอ้แท้จริงมันเดินทะลุตรงนี้ได้เนาะหน้าฮ้อนนกมาหลายอีหลีว่ะ พูดแล้วพี่น้องบางจนเดินมาจากโน่นแหละเมื่อกี้ร้านทานอาจจะยังบ่ทันเคยเห็นสะพานตรงนี้เนาะคิดว่าทะลุไปสะพานสุกตาได้บ่ได้เด้อพี่น้องต้องเดินย้อนกลับเด้อคากลายพี่น้องบรรยากาศเย็นมากนี่ไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวบอมจุนตัดภาพไปสะพานสุกตาเลยเนาะตรงจุดชมนกเลยเนาะวันนี้เนาะพี่น้องมันจะมีพันไม้ในป่าทรายเลนสัตว์ใหม่ทรายเลนอันนี้คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเลยพี่น้องนี่เนาะเพิ่นปรับปรุงใหม่หมดเลยเนาะตอนนั้นบางจุนมายังบ่มีแบบนี้นะโอ้เพิ่นบ่ให้คนเข้าไปช้ำพี่น้องข้างในเพิ่นบ่ให้เข้าไปเนาะต้องขออนุญาตก่อนศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรตินี่เนาะพี่น้องคักอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นคือบ่ให้เข้าไปว่าเพิ่นมีป้ายบอกห้ามเข้าเนาะเฮากับบ่เข้านะพี่น้องไปไปชมนกต่อเนาะส่วนฝั่งนี้เนาะส่วนฝั่งนี้คือสะพานสุกตาเด้อพี่น้อง ตรงทางเขาก็สิมีอาหารให้นกขายเนาะ มันยังแดดนะพี่น้องหามุกเคิงยังแดดเสยเลย Speriamo il bagno. Possiamo arrivare? เหมาะกับการที่แบบมาถ่ายรูปเนาะนกมาหลายดีว่าเดือนนี้อันนี้คือเดือน3นะพี่น้องเดือนมีนาคมเนาะนกมาหลายเด้อ พวกคนอยากมาย่างก่อนโดดๆเลยสาวตะวันป้านกลายดีวะช่วงเย็นๆน่าจะคนน่าจะมาหลายกว่านี้เนาะฝั่งด้านนี้ก็เป็นป่าทรายแดนเย็นเด้อพี่น้องมาแถวนี้เย็นชุ่มฉ่ำเลย ป้านกเต็มทะเลเลย บางคนเดินบอกคิดว่าเดือน3เดือนมีนาคมนกสิมาหลายขนาดนี้นะพี่น้องเมื่อเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า
เต็มทั้งคนเต็มทั้งนกเลยมึงเนี่ยอื้อหืออันนี้นกนางนวลเด้อพี่น้องพี่ลึกพี่น้องเอ้ยหลายเฮ็ดหลายขากหลายแน่นี่เพิ่นบอกห้ามจับนกนางนวลโดยเด็ดขาดเป็นพัน ก็สิท่วงแต่นกก็สิท่วงแต่นกนี่แหละพี่น้องยานมันขี่ใส่หัวเด้ระวังมันขี่ใส่หัวเด้อปอดเถอะพี่น้องเอ้ยร้ายแห้งเลยขนาดว่าช่วงเพิ่งจะ5 โมงเย็นนะนี่อันนี้คือสถานที่ตากอากาศบางปูเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเคหะเนาะร้ายแห้งดีพี่น้องบ่แม่นน้อยๆธรรมดาเลยโอ้สาตะวันเพิ่นบ่เคยเห็นนกเพิ่นตื่นเต้นพระอาทิตย์กำลังลงเนาะนี่ฝั่งนี้โอ้โหเต็มเลยพี่น้องเลยอาหารนกมีเนาะเขียบหมูแห้ง20 บาทถ้วยละ20 บาทพอกำจนสีเดินไปฝั่งโน้นก่อนด้วยพี่น้องยันมันขี่ใส่หัว เพราะมันลายเกินเลยโอ้มาถ่ายรูปแบบสวยๆเนาะช่วงเย็นๆบางจุดแนะนำมาก็คือประมาณ 18 นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อกำลังดีเลย 18 นาฬิกาพระอาทิตย์กำลังแบบอยู่บนแบบกับน้ำเลยนะพอดีลงน้ำเลยอ๋อโซนนี้เพิ่นบ่ให้อาหารเนาะโซนนี้เพิ่นให้เฉพาะแต่ตรงจุดที่นี้เนาะพี่น้องจุดตรงกลางๆแบบนี้เนาะเมฆข้างบนนะคือเต่านี่พี่น้องเห็นบ่ เป็นรูปเต่าเนาะก้อนเมฆข้างบนนะไปเห็นคือบางจุดไหนเนาะไปแล้วเต็มเมืองมันมากินอาหารเมืองเนี่ยพี่น้องขาวถีบเลยอยู่บ้านบางจุนแดนเขายิ่งกินอยู่เลยป้าเจ้าหลอกนกมองพี่น้องดอกนกบ่มีอาหารแต่มันมานะ
สิมาหาจับ มาแห้งมาหลายกว่ามีอาหารพุ่นแล้วมา พยาเฮ้ยได้ขอชิทาย ไปทายทั้งนาตี้ นกมาหาจับเรามารอกันมามาชิทายเอาขึ้นได้สิบวันแล้ววะฮะพยานมันเทียบโม่คอยบอกเอาให้กิน ต้องไปล้างมือได้เนี่ยย่าบนทางบันดาไปหาล้างมือโอ้หลายพูดแล้วพอแล้วไปพอแล้วฮะมันขี่ใส่ข่อยเลย เดี๋ยวไปล้างมือนะเอาดีให้เรา บ่ ไปล้างไปไปกินเลย นกขี่ใช่แล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะเป็นหลายขากได้แน่นกเต็มถีบเลยบัดนี้ขี่กันขี่เต็มนกขี่เต็มขี่